เป็นน้องแมวด้วยเห็นไหมพอเยอะไปหมดเยอะปะเนี่ยคืองานที่ทุกคนถ่ายรูปงานไม่ใหญ่แน่นะคนถ่ายรูปเยอะนะคะถ่ายรูปเยอะกองเต็มแล้วค่ะต้องจ้าคนออกมาหมดแล้วพี่การมันก็เดี๋ยวเราไม่กล้าเข้างานไม่ได้จ้างมาเหนื่อย